แคปสวัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบและรองเท้าคู่ใหม่นะไม่ได้เป็นรองเท้าที่ออกใหม่จ๋าออกมาเมื่อประมาณเดือน2ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเดือน1เดือน2นี่แหละของปีนี้นะครับเพิ่งได้มีโอกาสกดมาลองนะกับ Saucony Endorphin Trainer นะครับ Endorphin Trainer เล่าให้ฟังสั้นๆอีกทีว่าเป็นรองเท้าที่ต่อยอดมาจาก Saucony Kinvara Pro นั่นเองนะฮะจะบอกว่ามันเป็น Kinvara Pro 2 ก็ไม่ผิดนะแต่ต่างกับ Kinvara Pro ชัดเจนเลยคือโฟมด้านบนที่อยู่ใต้เท้านะครับ Kinvara Pro จะใช้ Power Run หรือ Power Run PB ผมไม่แน่ใจนะต้องขออภัยด้วยเป็นโฟมเม็ดว่างั้นเถอะนะแต่เจ้าเทรนเนอร์เนี่ยใช้โฟมด้านบนเป็น Incredirun ซึ่งเป็นโฟมเดียวกับEndorphin Elite 2 นะฟีลการสวมใส่นะครับกับรองเท้าคู่นี้นุ่มนวลนะใส่ไปแล้วสบายเท้ามากไม่มีส่วนใดกัดเท้าแม้แต่น้อยนะโอบรับกระชับได้ดีนะครับเพราะว่ามีลิ้นแบบกัสเซ็ตด้วยนะแล้วก็เขาเน้นความสบายนะครับการปกป้องที่ดีเต็มที่นะรอบข้อเท้าหนานะครับพอสมควรนะลิ้นบุมานิดนึงนะเพื่อให้เราสบายเวลาปมเชือกอยู่ด้านบนหลังเท้าจะไม่รู้สึกกดนะโฟมของอินโซลเป็นลักษณะนี้นะเป็นโฟมเม็ดนุ่มหนามากๆนะนี่เป็นส่วนหนึ่งของน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้315 กรัมนะครับเป็นอินโซลไปซะ40 กรัมแล้วนะถ้าท่านชอบความปราดเปรียวจะเปลี่ยนอินโซลก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะเดินเหยียบลงไปปุ๊บมีความนุ่มนวลลืมบอกนิดนึงคู่นี้เป็นไซส์ 11.5 ก็จริงแต่รองเท้าเหลือประมาณแค่นี้เห็นไหมฮะนะเหลือประมาณแค่นี้เดี๋ยวเหลือประมาณแค่นี้ใส่ถุงเท้าเสร็จแล้วเหลือประมาณแค่นี้นะครับคือเป็นไซส์เผื่อนะเผื่อไปครึ่งเบอร์เพราะว่าราคามันดีนั่นเองราคารองเท้าที่ตรงไซส์ราคามันไม่ดีเท่าคู่นี้ผมก็เลยกดคู่นี้มา1คือหนักกว่า2คือตอนแรกคิดว่าจะยาวไปเป็นประมาณแค่นี้นะครับคิดว่าจะเหลือสักนิ้วโป้งกับอีก5 มิลนะแต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่ามันเหลือแค่นิ้วโป้งกับอีก2 มิลนะก็คือไม่ได้ใหญ่มากก็คือเป็นตามสไตล์ Saucony นั่นเองก็คือ Saucony จะรองเท้าสั้นนะผมใส่ทีไรโดยส่วนมากผมจะต้องเพิ่มเบอร์มิฉะนั้นเท้าจะกลายเป็นว่าเหลือถ้าใส่ตรงไซส์เนี่ยจะเหลือแบบนี้นะขาดไปนิดนึง Elite 2 ผมก็ต้องใส่เผื่อไซส์คือ 11.5 นะครับก็เท่ากับว่าคู่นี้ยาวพอๆกับ Elite 2 ละกันว่างั้นเถอะนะไม่ได้แตกต่างกันมากมีความนุ่มนวลสบายเรากลับมาที่ฟิลนะนุ่มนวลสบายเหยียบลงพื้นปุ๊บแบบตกใจทั้งผมคิดว่าทั้งอินโซลนะซึ่งนุ่มมากแล้วก็โฟมอินเครดิรันด้านบนเนี่ยนุ่มมากเช่นกันนะครับ2 อย่างบวกกันทำให้รู้สึกนุ่มมากนุ่มจนรู้สึกว่ามันจะวิ่งไปหรือเปล่านะมันจะหน่วงไหมมันจะยวบไปไหมคล้ายกับวันแรกที่ผมใส่ Endorphin Elite 2 นั่นเองนะแบบว่ามันนุ่มแค่แตะพื้นมันก็ยุบลงไปแล้วนะฮะแต่ด้านล่างไม่ยุบนะด้านล่างเป็นโฟมที่ค่อนข้างแน่นนะครับก็คือเป็นโฟมแบบเดียวกับ Kinvara ธรรมดานะเป็น EVA แน่นๆนะครับเนี่ยดูความแน่นนะกดแทบไม่ลงเลยแต่รองเท้ามันนุ่มด้านบนเพราะฉะนั้นเดินสบายมากแล้วเป็นรองเท้าที่เอากันจริงๆนะเป็น Endorphin ที่สปีดโรลน้อยคืออะไรไม่ลึกมากนะไม่ลึกเข้ามามากจนถึงบริเวณบอลออฟฟุตจริงๆ1ละ2คือไม่เชิดมากไม่เชิดแนวนี้นะฮะรองเท้า Endorphin ปกติจะเชิดมากๆแบบนี้เพื่อให้รองเท้ากลิ้งส่งเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้
สามารถเดินได้แบบสบายใจคือมันเต็มเท้าแล้วก็ไม่กลิ้งหัวทิ่มจนเกินไปนะลองสังเกตดูอารมณ์ประมาณนี้ก็คือเดินได้เป็นค่อนข้างธรรมชาติมากไม่รู้สึกว่าหัวทิ่มหัวตำเร่งเร้าอะไรแบบนี้นะเดินไปสักแป๊บหนึ่งนุ่มสบายนะครับไม่ยวบอย่างที่คิดนะตอนแรกคิดว่าจะยวบแต่จริงๆแล้วรองเท้ามีแรงคืนที่ดีคืออินโซเนี่ยนุ่มก็จริงแต่มีแรงเด้งนะมันหนาแล้วก็เด้งได้พอสมควรแล้วโฟม Incrediran เนี่ยให้ความนุ่มในตอนแรกมันจะยุบเร็วๆเลยปุ๊บแล้วก็จะหยุดปึ๊บนะฮะปุ๊บแล้วก็หยุดเลยนะแล้วก็ส่งแรงคืนนะเหมือนใน Endorphin Elite 2 นั่นเองเริ่มวิ่งจากช้าๆนะครับเพจ7 ครึ่งสบายนะแบบว่านุ่มนวลชวนฝันมากแล้วก็ไม่ได้หน่วงเท้านะเท้าไม่จมไม่ได้สลายแรงจนเหนื่อยจนหนืดว่างั้นเถอะไม่ได้ดูดพื้นไม่ใช่ว่าเหยียบวางลงไปปุ๊บหนืดนะรองเท้ามีความมั่นคงที่ดีนะไม่ยุกยิกนะเพราะว่ารองเท้ามีปีกโดยรอบตรงนี้นะครับ1ละ2คือมีแถบผ้าบริเวณนี้3คือมีกระเซ็ตถังนะลิ้นที่เย็บลงพื้นช่วยกระชับเท้าไม่ให้เท้าโครงเคลงยุกยิกนะครับ4คือฐานที่กว้างนะแล้วโฟมที่ด้านล่างที่ค่อนข้างแน่นนะครับเหยียบลงไปรู้สึกมั่นคงดีนะแต่ไม่มีความกระด้างสากเท้าเรียกว่าละมุนเท้าก็แล้วกันสำหรับเทรนเนอร์นะครับแล้วพอวิ่งครบ1 กิโลด้วยเพจ7 ครึ่งแล้วก็เร่งขึ้นมาเป็น7นะรองเท้ามันไหลนิดๆนะวิ่งแล้วคือด้วยความที่หน้ามันยุบนิดๆนะมันก็จะไหลไปเรื่อยๆความเร็วจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเองนะก้าวไม่ต้องสั้นสำหรับรองเท้าคู่นี้ก้าวไม่สั้นนะไม่เป็นรองเท้าแนวปั่นรอบมากมายนะก็คือก้าวได้เต็มวงวางเท้าได้สบายลืมบอกรองเท้าอีกรอบหนึ่งรองเท้าคู่นี้มีแผ่นนะแต่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะไม่เต็มนะคือด้านหลังเขาใส่โฟมมาหนาแล้วนะมันค่อนข้างมั่นคงเขาก็เลยไม่ใส่แผ่นมาเต็มเนี่ยแผ่นจะมีลองดูนะเดี๋ยวผมจะงอให้ดูนะนี่แผ่นจะมาจบอยู่แค่บริเวณประมาณนี้นะคือเรียกว่ามีแผ่น3/4ของคู่แล้วกันไม่ได้มีเต็มคู่แต่เป็นแผ่นคาร์บอนจริงๆนะครับเพราะว่ามีลายอยู่นั่งมองแล้วนะไม่ใช่คาร์บอนลายหลอกๆแบบรองเท้าจีนก๊อปจีนบางยี่ห้อนะเป็นคาร์บอนหลอกกิโล2วิ่งตามปกตินะครับก้าวตามปกติสบายมากๆนะรองเท้าไหลนะครับไหลดีรองรับดีนะฮะแล้วก็ไม่กินแรงนะครับเร่งอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะคือต้องกระทืบแรงหน่อยถึงแม้ว่าข้างล่างจะแน่นนะครับแต่ช่วงบนที่นุ่มมากเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ประหลาดมากๆนะในช่วงแรกๆที่วิ่งเนี่ยอารมณ์เหมือน Endorphin Elite 2 เลยก็คือแบบรองเท้ามันจะวิ่งไปหรือเปล่ามันนุ่มลงไปแบบยึบแต่มันหยุดนะครับหยุดปุ๊บแล้วมันก็มีแรงคืนแต่ต้องพูดก่อนว่ามันไม่ได้เด้งโครมครามแล้วก็ดีดโครมครามแบบ Elite นะอันนั้นต้องเข้าใจว่า Elite 2 เนี่ยเป็นรองเท้าแข็งเพราะฉะนั้นแผ่นแข็งกว่า1 2คือพอเป็นโฟม Incrediran ทั้งก้อนเนี่ยมันยุบแล้วมันหมดระยะยุบปุ๊บมันจะเด้งคืนทันทีแต่อันเนี้ยพอยุบแล้วมันจะไปเจอกับพื้นด้านล่างก่อนนะอาจจะต้องใช้แรงกระทืบเยอะขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับในการวิ่งเพื่อให้รองเท้ามันเด้งคือไม่ใช่ว่าโฟม EVA แข็งๆแบบนี้มันจะเด้งไม่ได้มันเด้งได้นะแต่ว่ามันจะต้องใช้แรงกระทืบเยอะหน่อยเพื่อให้มันยุบตัวก่อนรองเท้าจะเด้งได้มันต้องยุบตัวก่อนแล้วมันถึงจะเด้งออกได้นะฮะถ้าโปะลงไปแปะลงไปเฉยวิ่งก้าวสั้นๆอาจจะไม่รู้สึกถึงความเด้งมากนักนะครับแต่ว่าด้านบนก็ยังให้ความรู้สึกเด้งเล็กๆนะความมั่นคงก็ยังดีอยู่นะวิ่งอยู่ที่เพจประมาณ640นะแล้วก็เร่งขึ้นไปเรื่อยๆ630 620 610 600นะรองเท้าตอบสนองได้ดีเรียกว่าดีกว่ารองเท้า Daily Trainer นะครับไม่ได้จี๊ดจ๊าดแบบรองเท้าแผ่นแท้ๆรองเท้าซิ่งแท้ๆนะตัดความคิดนั้นไปก่อนเพราะว่านี่เป็นรองเท้าที่เอาไว้ซ้อมเก็บระยะโดยคุณไม่เจ็บนั่นเองนะครับ
เจ็บตัวน้อยนะเจ็บขาน้อยรองรับดีนะกล้ามเนื้อพังน้อยนะครับนั่นคือจุดประสงค์ของรองเท้าซูเปอร์เทรนเนอร์จริงๆนะไม่จำเป็นว่ารองเท้าจะต้องเร่งได้เร็วสุดๆดีดเด้งสุดๆไม่นะเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการแบบนั้นนะถ้าอยากใส่แบบนั้นก็ต้องไปใส่รองเท้าซิ่งๆนะครับทีนี้พอกิโล4กิโล5ก็ลองปล่อยอยากลองเร่งเร็วเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคืออากาศเมื่อเช้าร้อนอีกตามเคยนะร้อนแบบคือ32 30แต่ฟิลรู้สึกว่าฟิลมัน35แล้วว่ามันร้อนนะฮะคือมีแต่แดดไม่มีลมเลยนะครับก็เร่งเร็วขึ้นอยากให้จบ6กิโลเร็วๆนั่นเองวิ่งไปเป็นรองเท้าที่รักษาเพสได้ดีนะแล้วก็รักษารอบขาได้ดีรอบขาอยู่ที่ประมาณ165ไม่เกิน170สำหรับคู่นี้ผมวิ่งคู่นี้นะก็ไม่มากไม่น้อยได้ก้าวที่ยาวพอสมควรก้าวผมบอกแล้วนะว่าพอร์ตหายนะก็เดี๋ยวต้องหาพอร์ตใหม่อีกทีนึงว่าอยู่ตรงไหนของบ้านนะเดี๋ยวยังหาไม่เจอวิ่งยิ่งมีความรู้สึกนึกถึงรองเท้าคู่หนึ่งคือบุคลิกมันเหมือนกับพี่ใหญ่ก็คือ Endorphin Elite 2อย่าคิดว่าที่ผมพูดหมายถึงความแรงความเร็วนะไม่ได้เร็วแรงขนาดนั้นเพราะ1น้ำหนักที่มากกว่า2โฟมท็อปที่มีแค่ครึ่งเดียวมันให้แล้วก็แผ่นที่มีแค่นี้มันให้ประสิทธิภาพเต็มแบบนั้นไม่ได้อยู่แล้วแต่บุคลิกการวิ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าซ้อมสำหรับ Endorphin Elite จริงๆเพราะว่าฟีลที่ได้อย่างแรกคือมันนุ่มนะนุ่มทั้งจากคือมันมีโฟมอินแคดิรันแค่ครึ่งแต่มันมีโฟมอินโซลนิ่มๆอยู่ข้างในนะได้ฟีลในการเหยียบใกล้เคียงกับ Endorphin Elite 2พอสมควรนะจนถึงกับบางท่านเนี่ยพอไปลองคู่นี้แล้วรู้สึกว่ารองเท้ามันนิ่มเกินไปแล้วกลัวว่ามันจะยวบนะเพื่อนท่านหนึ่งก็บอกว่ารองเท้ามันอารมณ์แปลกๆวางแล้วเหมือนแน่นแต่มันนุ่มเท้ามันขัดแย้งกันมันโครงเคลงนิดๆนะแล้วก็มันยวบหน่อยๆอันนั้นคือการลองที่ร้านการยืนนะแต่พอเอามาวิ่งจริงสักพักหนึ่งเหมือน Endorphin Elite เลยก็คือพอนวดได้ที่ปุ๊บโฟมมันจะมีความยุบเด้งที่เร็วขึ้นนะช่วงยุบสั้นๆช่วงแรกเนี่ยมันจะน้อยลงมันจะกลายเป็นแบบว่าตึ้งแล้วก็ออกได้เลยนะก็มีความสนุกคล้าย Endorphin Elite มากแต่ว่าก็ต้องย้ำอีกทีว่าประสิทธิภาพมันแรงไม่เท่านะอันนี้อาจจะได้ประมาณ65% 70แต่ว่าเราได้ฟีลของ Endorphin Elite นะเป็นการถนอม Endorphin Elite ได้นะฮะเพราะว่า Endorphin Elite เนี่ยโฟมค่อนข้างบอบบางนิดนึงก็ต้องระวังนะคู่นี้ไม่ต้องระวังเลยวิ่งพื้นที่มันไม่ดีพื้นหยาบพื้นไม่เรียบนะหรือว่าพื้นหินพื้นทรายพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยเจ้านี่ตอบสนองได้ดีนะครับมีความทนทานแน่นอนคือถึงแม้ว่าจะเป็น EVA เนี่ยผมเห็นหลายท่านนะวิ่งกันเป็น1,000 โลเลยทีเดียวรองเท้า EVA ล้วนอย่าคิดว่าที่เป็นโฟมล้วนแบบนี้ที่ยางน้อยๆแบบนี้อย่าคิดว่ามันไม่ทนนะครับเขาออกแบบมาแล้วว่าให้มันสัมผัสพื้นได้ตรงๆนะมันก็ทนพอสมควรแหละหนาเลยแหละกว่าคุณจะวิ่งจนหมดดอกเนี่ยผมว่าขี้หมูขี้หมาก็800ขึ้นนะมันถึงจะเริ่มบางลงฟีลเหมือนนะซ้อมได้พอมาซ้อมกับคู่นี้เราต้องใช้แรงเยอะขึ้นใช้กล้ามเนื้อเยอะขึ้นพอไปใส่ Elite 2มันก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นอีกนะเพราะรองเท้าทั้งเบากว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าแผ่นดีดกว่านะอันนี้มันจะอ่อนเห็นไหมมันจะประมาณอย่างนี้นะครับก็ใช้แรงตัวเองเยอะหน่อยแต่วิ่งยาวพอลองวิ่งไปจนถึงกิโลที่6เนี่ยผมวิ่งแค่6โลนะเมื่อเช้าวิ่งไปถึงกิโลที่6ไม่รู้สึกว่ารองเท้าย้วยขึ้นแต่ประการใดมันเหมือนอีลิทน่ะคือยิ่งวิ่งแล้วมันรู้สึกว่ามันแน่นขึ้นกำลังพอดีได้แต่ความสนุกเพลิดเพลินนะสบายละมุนเท้านะครับกำลังพอดีเป็นผืนเดียวกันหมดเนี่ยไม่รู้สึกแปลกแยกหน้าหลังอะไรทั้งสิ้นนะวางเท้าได้เป็นธรรมชาติลงส้นรองเท้าก็ตบลงกำลังพอดีนะไม่มีอาการดึงขืนตึ้งแบบถ้ารองเท้าซิ่งๆเนี่ยแผ่นแข็งๆเนี่ยมันเวลาลงเนี่ยมันจะดึงตึ้งแรงๆเราจะเมื่อยข้อเท้านิดนึงแต่คู่นี้ไม่มีอาการเลยนะครับสำหรับเทรนเนอร์วิ่งลงเต็มเท้านะมีความมั่นคงมากแล้วก็ยังให้ความนุ่มนวลที่มากอยู่แล้วพอลงเต็มเท้ามีความรู้สึกว่ามันเหยียบแผ่
ผ่นได้เต็มกว่าคือถ้าลงส้นเนี่ยตรงส้นไม่มีแผ่นนะมันก็จะแบบขาดการ transition เท้านิดนึงแต่พอลงเต็มเท้าปุ๊บรู้สึกว่ารองเท้าตบหน้าได้เร็วขึ้นแล้วก็ส่งออกได้เร็วขึ้นเมื่อเช้าผมลืมดูไปอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวนะขอดูนิดนึงส่งเท้าสุดไหมส่งเท้าได้ประมาณแถวนี้นะเกือบสุดตามสไตล์เอนโดฟินเลยถือว่าถ้ามารองเท้าใหญ่ขนาดนี้ยาวขนาดนี้ด้วยนะวิ่งแล้วส่งเท้าได้ถึงบริเวณประมาณนี้ผมว่าโอเคเลยทีเดียวนั่นก็น่าจะมาจากเป็นผลมาจากแผ่นคาร์บอนด้านหน้าซึ่งวางแนวอยู่ประมาณแถวไหนเนี่ยอยู่นี่นะอยู่เส้นนี้เส้นที่2เห็นไหมเส้นที่2เส้นนี้นะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ยกขึ้นไปนะแล้วก็หยุดอยู่แค่บริเวณนี้นะครับก็ทำให้ส่งแรงไปข้างหน้าดีกลิ้งเท้าได้ดีแม้ว่ารองเท้าจะไม่ได้หัวเชิดมากมุมชันมากและลากเข้ามาข้างในมากนะแต่มันก็กลิ้งดีไหลดีไม่ถึงกับกลิ้งมันไหลดีนะวิ่งแล้วมีความสุขดีลองเร่งความเร็วดูสั้นๆคู่นี้ไม่ได้ลองวิ่งเร็วเยอะๆดูนะเพจ3เพจ4ยังไม่ได้ลองเลยเพราะว่าคิดว่า1มันไม่ใช่จุดประสงค์หลักของรองเท้าคู่นี้นะครับ2คืออากาศมันร้อนนะวิ่งไม่ไหวจริงๆทนไม่ไหวแล้วแบบว่าผมวิ่งแค่6กิโลเสร็จปุ๊บนี่คือน้ำ 1.5 ลิตรหายไปหมดทั้งขวดแล้วก็เอาอีก 1.5 ลิตรมาราดตัวนะเพราะว่ามันร้อนมากๆเมื่อเช้าก็เป็นรองเท้าที่โอเคนะความร้อนการระบายความร้อนถือว่าดีนะไม่ร้อนอบแม้ว่าอากาศจะร้อนมากนะครับแล้วก็เมื่อเช้าพอราดตัวเนี่ยรองเท้าเปียกถุงเท้าเปียกหมดเลยทั้งคู่เดินไปเดินมาแค่ไม่ถึง3นาทีนะน้ำที่เฉอะแฉะอยู่ข้างในหายหมดนะครับแล้วก็เหลือแต่ความชื้นเฉยๆถือว่าเป็นรองเท้าที่ระบายได้ดีเลยทีเดียวนะมีอะไรอีกสำหรับเจ้านี่นะผมนั่นแหละยิ่งวิ่งผมยิ่งรู้สึกนึกถึง Endorphin Elite นะมันให้บุคลิกเดียวกันแต่มันแน่นกว่านิดนึงแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานกว่าแล้วก็หนักกว่าประสิทธิภาพอาจจะไม่เท่าแต่บุคลิกมันให้ได้ใกล้เคียงเลยทีเดียวนะใช้ซ้อมได้สบายๆนะครับอยากวิ่งช้าวิ่งเร็วหน่อยนะวิ่ง Recovery Easy นะครับสบายมากบางท่านผมเห็นนักกีฬาบางท่านเนี่ยใช้วิ่งไปจนถึงเทมโปก็วิ่งได้นะแต่ผมคงไม่ใช้รองเท้าแบบนี้ไปจนถึงขนาดเทมโปนะเราก็ใช้ให้มันถูกเรื่องถูกราวของการออกแบบเขามาผมว่าพอเพียงแต่ถ้าท่านคิดจะซื้อรองเท้าคู่เดียวแล้ววิ่งไปถึงเทมโปแล้วต้องการปกป้องที่ดีผมว่าคู่นี้ก็ไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวนะแล้วเวลาแข่งหรือเวลาวิ่งเร็วจริงๆไปใส่รองเท้าตัวท็อปรองเท้าคาร์บอนแท้ๆท็อปแผ่นเต็มๆเบาๆก็ท่านก็จะวิ่งได้ดีขึ้นนะครับโอเคน่าจะจบสำหรับรีวิววันแรกกับ Saucony Endorphin Trainer นะฮะถือว่าพอใจมากๆนะครับตอนนี้บางร้านมีสีใหม่นะสีเขียวดำนะเราเห็นราคาถูกด้วยเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะราคาอยู่ที่ไม่ถูกเท่าที่ผมได้มานะแต่ก็ถือว่าราคาเบาพอสมควร4ต้น4กลางๆนะกับรองเท้าซ้อมมีแผ่นคาร์บอนนะให้ความนุ่มนวลจะใช้ทุกวันก็ไม่ผิดกติกาเพราะรองเท้าไม่ได้เร่งเร้าแล้วก็ไม่ได้ดีดโครมครามจนเกินไปนะให้ความสนุกที่พอเพียงนะครับไม่กินแรงมากเกินไปแต่ก็ไม่ได้ช่วยเหลือจนสุดๆนะถ้ารองเท้าช่วยเหลือสุดๆบางคนก็อาจจะรังเกียจนิดนึงว่าวันจริงอาจจะแข่งแล้วไม่มีการพัฒนาอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ความคิดของท่านนะแต่สำหรับผมคือขอหาความสนุกในความแปลกใหม่สำหรับรองเท้าแต่ละคู่แต่ละรุ่นนะฮะมันเป็นความสนุกที่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะอันนี้ต้องเข้าใจกันนิดนึงโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรองเท้าทั่วโลกเราจะหามาให้คุณนะจะมารีวิวให้สวัสดีครับ